ครับเพื่อนๆไก่กระเทียมครับอันนี้มากินไก่กระเทียมครับไปทำธุระมาไก่กระเทียมครับนี่มากินครับน้ำซุปครับไก่กระเทียมราดข้าวนี่ครับนี่ครับน่ากินมากครับนี่ครับเพื่อนๆไก่กระเทียมครับน่ากินมากครับทานธรรมดาก็อร่อยครับกระเทียมลูกเจียวครับราดน้ำเลยเรากินไก่กระเทียมเสร็จเราจะมากินไก่ย่างวิเชียรบุรีต่อนะครับนี่ไก่ย่างวิเชียรบุรีมีกึ๋นมีไก่ย่างมีปีกย่างนะครับอะไรนะครับกินไก่ย่างวิเชียรบุรีต่อนะครับนี่ยะโสลาบยะโสนะครับจากเมื่อกี้กินไก่กระเทียมนะครับตอนนี้จะมากินส้มตำครับไก่ย่างวิเชียรบุรีลาบก้อยข้าวเหนียวต้มผมครับต้มปลาหนึ่งบรรยากาศดีมากครับนี่ดีโป่งครับบรรยากาศดีครับอากาศลมก็เย็นแต่มันร้อนครับสวัสดีครับผมนันเล็กโกนบ้านพากินพาเที่ยวครับวันนี้พากินส้มตำกันไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับหมูน้ำตกหมูน้ำตกข้าวเหนียว2 ห่อครับผมจะชิมให้ดูนะครับนี่ครับแซ่บมากครับต้องครับเอาเรื่องครับแซ่บมากอร่อยมากครับแซ่บมากเนื้อปกอร่อยมากครับข้าวเหนียวครับส้มตำมาแล้วครับหมูปลาหมูน้ำตกแซ่บมากครับหมูน้ำตกไก่ย่างวิเชียรบุรีครับนี่แซ่บมากครับครับเป็นตันเอาเรื่องยางไปในยางก็มาไอ้ดำเพียงเดียวกินกับระวังรถนะรอตาก่อนนะน้ำตกบอก
แล้วกับพาย กันจอง แล้วกันจอน เจ๊อยู่รุ่นยังขายอยู่ไหมอ่ะ ขายไทยเลือกขายไทย พายตอนนั้นด้วยกับพายนะตอนเราเรียกกับกันจอนใช้มือเลยนะครับย่างเค็มเลยครับมือแล้วขึ้นจับเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยอันนี้ใช้ได้นะครับรสชาติใช้ได้เลยครับเราก็ได้แค่ก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกอย่างที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะเสร็จที่3แล้วก็ออกไปขายร้านที่ไปขายอ่ะขายพักเที่ยงแล้วนอน2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไปจ่ายตลาดต่อตอนนี้เล่นได้ไปขายข้าวกล่องอ่ะตรงซอยที่จะไปที่นี่เท่าไหร่ไปเช่ามา2 มีอันนี้446ครับ 40 อันนี้44ครับประมาณนี้ป้ายการปล่อยประมาณป้ายที่เต็มเลยแล้วก็ใช้ได้อยู่ครับ หลับใน เจ๊มันจะไม่ไหวสิ จอดไฟแดงก็จะคือลงรถจะหลับนั่งรถไม่ไหวหรือจะหลับมาหรือจะหลับน้องเอาสีน้องเรียบร้อยแล้วดูรถดีป่ะลูกอยากนอนลงโรงพยาบาลเอาไปเลยแล้วไม่เรียกเขาหรอลูกให้เกินใช่ไหมไม่ใช่รอบเดียว2-3 รอบนะก่อนจะได้ออกห้องน้ำค่ะเด็กเลยใช่ไหมแล้วมีคนอยู่ไหมเอาอะไรนะ แพะปูครับร้อนมาก เอาเอกสาร ดูเหงื่อนะครับ เอาเอกสารของไหนที่น้อง ร้อนอร่อยนี่ครับนี่ครับผลงานครับเหลือนิดหน่อยครับคุณตำใช้ได้อยู่ครับแซ่บอยู่หมูน้ำตกก็ใช้ได้ครับพยายามเชียงบุรีนุ่มไก่นุ่มอยู่อร่อยครับแพะปูครับนางแพะปูจืดต้มตำนะครับข้าวโอเคครับผมนันเล็กกลมบ้านเพื่อติดตามนันเล็กกลมบ้านเลยนะครับกดกระดิ่งและสับตะไคร้ด้วยครับอันนี้จะจริงๆแล้วนะครับโอเคนะครับ